สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับเตยนะคะในรายการใครๆก็เข้าครัววันนี้เตยจะมาทำเค้กเผือกค่ะในตัวเค้กเผือกเนี่ยเราจะใช้ตัวสปอนจ์เค้กแล้วก็เป็นครีมสดแล้วก็ตกแต่งไส้แล้วก็หน้าด้วยแยมเผือกค่ะเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันเลยนะคะวัตถุดิบของเค้กเผือกนะคะแป้งเค้กไข่ไก่น้ำตาลทรายเนยนมข้นจืดวานิลา SP ผงฟูเผือกกวนวิปปิ้งครีมนมสดค่ะส่วนผสมทั้งหมดก็มีเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปลงมือทำกันเลยค่ะค่ะต่อไปขั้นตอนต่อไปในการทำเค้กเผือกนะคะตัวเค้กเผือกเนี่ยด้วยตัวเค้กเราจะใช้เป็นสปอนจ์เค้กนะคะอันดับแรกเลยเราจะใช้ไข่ไก่ทั้งหมด4 ฟองแล้วก็ SP แล้วก็ตีด้วยความเร็วปานกลางให้ SP มันละลายเข้ากับไข่นะคะค่ะเมื่อ SP ละลายเข้ากับไข่เรียบร้อยแล้วนะคะเราใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยค่ะเสร็จแล้วตีด้วยความเร็วปานกลางให้น้ำตาลทรายกับไข่เข้ากันค่ะเมื่อเราตีตัวไข่กับน้ำตาลให้เข้ากันจนเนื้อข้นเป็นสีขาวแล้วนะคะต่อไปเดี๋ยวจะร่อนแป้งใส่ค่ะต่อไปเดี๋ยวเราจะร่อนแป้งกับผงฟูใส่ลงไปในโบว์ที่เราเตรียมไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะพอเราตะล่อมให้แป้งมันเข้าไปในตัวเค้กแล้วเนี่ยเพื่อที่จะไม่ให้พอเราตีเราใช้ตะกร้อตีเนี่ยมันจะฟุ้งก็คือตัวผงฟูกับแป้งมันจะหายไปหมดคราวนี้เราจะตีด้วยความเร็วปานกลางแล้วเดี๋ยวจะเอามาเตยจะมาให้ดูอีกทีนึงว่ามันมีวิธีการดูยังไงที่ทำให้ตอบโจทย์ได้ว่าเค้กเราได้แล้วค่ะตอนนี้เราตีส่วนผสมแป้งกับตัวไข่เสร็จแล้วนะคะเนี่ยวิธีการดูว่าตีได้ไหมคือพอเวลาเราใช้ตัวที่ตีอะค่ะวนๆดูแล้วเนี่ยแล้วตัวแป้งอะคือมันไม่เหลวอะมันตั้งมาเป็นชั้นๆแบบนี้เห็นไหมแบบเนี้ยคือถ้าเหลวเนี่ยมันจะไม่ตั้งเป็นชั้นใช่ไหมมันก็จะลงไปเลยหรือไม่งั้นอะเอาง่ายๆไม้พายก็ได้เพื่อเวลาเราคนพายไปแล้วเนี่ยค่ะตัวเค้กมันตั้งขึ้นมาตามไม้พายแบบเนี้ยแบบนี้แสดงว่าโอเคใช้ได้เราจะผสมอันต่อไปกันต่อไปเราจะใส่นมกับตัววานิลาตัวนมสดเอาวานิลาใส่เป็นนมสดเลยก็ได้นะเราใส่นมสดไปแล้วก็จะตีด้วยความเร็วต่ำตีด้วยความเร็วต่ำก่อนนะจนให้นมสดมันเข้ากับเนื้อครีมแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาใส่เนยกันโอเคค่ะระหว่างนี้เราก็เปิดตัวที่ปั่นที่ตีไปด้วยแล้วเดี๋ยวเราจะค่อยๆเทเนยละลายลงไปตัวนี้เราต้องใช้เนยละลายที่ยังอุ่นอยู่นะคะถ้าเย็นเนี่ยจะใช้ไม่ได้ค่ะเมื่อเราตีจนมันเข้ากันแล้วเนี่ยต่อไปเราจะใช้ตัวไม้พายช่วยคือเราจะไม่ใช้ตัวตะกร้อตีเนี่ยตีแป้งตัวเนี้ยขั้นตอนสุดท้ายนานเกินไปเพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้เค้กมันยุบตัวค่ะต่อไปเราจะมาผสมใส่สีผสมอาหารลงไปนิดนึงเพราะว่าตัวเค้กเผือกเราจะได้เป็นสีม่วงอ่อนๆใส่นิดเดียวนะคะไม่ต้องใส่เยอะแค่แบบให้มีสีสันนิดนึงแล้วก็เราก็คนให้เข้ากัน พ
ค่ะวิธีตะล่อมเค้กของตัวสปันเค้กเนี่ยเราต้องคือทำให้เบามือแล้วก็รวดเร็วคือถ้าเราทำเขาแรงมากเขาจะยุบตัวง่ายมากนะคะต้องระวังค่ะตอนนี้เราตะล่อมเค้กเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะเทใส่พิมพ์เพื่อเตรียมตัวจะเข้าเตาอบค่ะค่ะเดี๋ยวเราจะมาเทเค้กลงพิมพ์ขั้นตอนเทเค้กลงพิมพ์เนี่ยแต่จะมีวิธีสังเกตนิดนึงว่าถ้าตัวเค้กที่เราเทลงไปในพิมพ์เนี่ยมันพับเป็นชั้นๆแสดงว่าเค้กจะออกปกแล้วออกมาสวยงามมากแต่ถ้าสมมุติว่ามันเหลวเกินไปหรือว่าเค้กเทไปแล้วเหลวไม่พับเป็นชั้นเนี่ยโอกาสที่จะไม่ขึ้นฟูหรือว่าเค้กยุบตัวค่อนข้างเยอะค่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันเนี่ยค่ะเห็นชั้นเค้กที่พับอยู่ไหมเอ่ยถ้าเค้กพับแบบนี้ค่ะแสดงว่าเค้กจะออกมานุ่มฟูสวยงามพอเทลงพิมพ์เสร็จแล้วเนี่ยเราเคาะเขาสัก1-2 ทีนะคะเพื่อไล่ฟองอากาศที่ยังมีอยู่หรือว่าถ้ามันยังมีฟองอากาศเยอะเนี่ยใช้ไม้จิ้มฟันก็ได้จิ้มลงไปในฟองอากาศแล้วเราก็ลองดูว่าถ้าสมมุติว่าเราคนไม่ทั่วแล้วเรายังเห็นสีเนยที่มันยังวิ่งอยู่ในตัวเค้กเราก็ใช้ไม้จิ้มฟันช่วยกันนะคะแต่ตอนนี้เราเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะเอาเข้าอบที่อุณหภูมิ180-190 องศาอันนี้คือแล้วแต่เตาของแต่ละบ้านนะก็อยู่ที่ประมาณ35 นาทีแล้วก็วิธีเหมือนเดิมเลยเช็คเค้กสุกเพราะว่าแต่ละบ้านเนี่ยเตามันจะไม่เท่ากันก็คือใช้ไม้จิ้มถ้าไม่มีเนื้อเค้กติดออกมาเลยแสดงว่าเค้กสุกใช้ได้หรืออีกเทคนิคนึงที่เตยใช้คือเมื่อเราได้กลิ่นเค้กถ้าสมมุติว่าเค้กหอมเมื่อไหร่เนี่ยเตรียมตัวจิ้มได้เลยแสดงว่าสุกค่ะเดี๋ยวเราจะมาตีตัวครีมนะคะที่เอาไว้สำหรับใช้กับตัวเค้กเผือกค่ะวันนี้เตยใช้เป็นครีมสดก็เราส่วนผสมก็จะมีแค่วิปครีมกับตัวนมค่ะตีให้เข้ากันแล้วก็นมสดนะคะแล้วก็ตีให้เข้ากันจนตั้งยอดแข็งเลยนะคะตอนนี้เราตีตัววิปปิ้งครีมนะคะตั้งยอดแข็งแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปถึงขั้นตอนการประกอบเค้กเผือกกันค่ะตอนนี้เราเอาส่วนผสมทุกอย่างใส่ไปในถุงบีบเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มประกอบตัวเค้กเผือกกันค่ะอันดับแรกนะคะเราใช้ตัววิปปิ้งครีมลงไปรอบๆก่อนบีบไปเลยค่ะไม่ต้องบีบหนามากนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่ตัวไส้เผือกตัวไส้เผือกนี้เราไม่ต้องบีบถึงขอบนะคะเพราะเดี๋ยวพอเวลาเราวางตัวเค้กอีกชั้นหนึ่งแล้วเดี๋ยวมันจะเละโอเคเรียบร้อยแล้วแล้วก็ประกอบเค้กทับด้านบนไปเลยต่อไปเราจะบีบวิปปิ้งครีมปิดรอบตัวเค้กก่อนนะคะเราก็จะทำให้มันเรียบประมาณนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะแต่งหน้ามันอีกรอบหนึ่งให้สวยงามค่ะโดยจะบีบวิปปิ้งครีมขาวเรียงไปแบบนี้เลยนะคะแล้วก็เราใส่ตัวแยมเผือกด้านบนอีกรอบหนึ่ง
ค่ะตอนนี้เราตกแต่งหน้าเค้กเผือกของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเตยขอเอาไปเข้าตู้เย็นให้มันเซตสักประมาณ 10-20 นาทีแล้วเดี๋ยวมาตัดดูเค้กกันค่ะค่ะตอนนี้เค้กเผือกของเราก็ตัดพร้อมเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วสามารถเข้าไปดูอัตราส่วนได้ที่ foodtravel.tv นะคะสำหรับวันนี้เตยขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ